ในปี 2018 เติร์กเมนิสถานประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งในเอเชียกลางได้คิดค้นวิธีแก้ปัญหาการอพยพของแรงงานมีฝีมือและคนมีการศึกษาออกนอกประเทศโดยวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดนั่นก็คือการห้ามไม่ให้ประชาชนออกนอกประเทศภายใต้การปกครองของประธานาธิบดีเบอร์ดีมูฮัมเหม็ดอฟดูเหมือนจะมีวิธีแก้ปัญหาที่แปลกประหลาดอยู่เสมอในปีเดียวกันนั้นเองเขาประกาศห้ามนำเข้ารถยนต์สีดำโดยให้เหตุผลว่ามันนำโชคร้ายมาสู่ประเทศประชาชนจำนวนมากตื่นขึ้นมาพบว่ารถของตัวเองนั้นหายไปเพราะมันถูกลากไปโดยเจ้าหน้าที่และหากต้องการรถคืนพวกเขาต้องจ่ายค่าทาสีใหม่ในราคาที่แพงเกินกว่าจะจ่ายไหวไม่นานคำสั่งประหลาดนี้ก็ขยายไปถึงสีรถอื่นๆด้วยจนในปัจจุบันหากมองภาพถ่ายดาวเทียมของเติร์กเมนิสถานคุณจะเห็นเพียงรถสีขาวเท่านั้นซึ่งบังเอิญเป็นสีที่อดีตประธานาธิบดีชื่นชอบแต่นั่นก็ยังไม่ใช่เรื่องประหลาดที่สุดเมื่อเมืองหลวงอัสกาบัดได้ออกคำสั่งห้ามเลี้ยงสุนัขทุกชนิดด้วยเหตุผลว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้สุนัขแทบจะหายไปจากเมืองหลวงโดยสิ้นเชิงความประหลาดเหล่านี้ทำให้เติร์กเมนิสถานถูกขนานนามว่าเป็นเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลางแต่หลายคนก็เชื่อว่าแม้แต่เกาหลีเหนือเองก็ยังดูธรรมดาเมื่อเทียบกับประเทศที่ถูกจัดอันดับให้มีเสรีภาพน้อยเป็นอันดับ2ของโลกแย่กว่าทั้งอัฟกานิสถานภายใต้การปกครองของตาลิบันและเอริเทรียที่อยู่ในสภาวะสงครามและนี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวจากประเทศที่ประหลาดที่สุดในโลกติดตามได้ในเติร์กเมนิสถานดินแดนเผด็จการสุดประหลาดแห่งเอเชียกลางกันครับทุกเรื่องราวที่อับดุลไททูบสรุปมาเล่าให้ฟังต้องมีตัวช่วยสำหรับสมองอย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 เสมอครับเพราะรายงานวิจัยชี้ว่าใน1วันมนุษย์ควรได้รับ EPA และ DHA รวมกันอย่างน้อย 250-500 มิลลิกรัมหากใครที่ได้รับโอเมก้า 3 ไม่เพียงพอผมมีทางเลือกที่สะดวกและสามารถทานได้ทุกวันอย่างน้ำมันปลาโอเมก้า 3 Norway Daily จาก Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdul หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. รากเหง้าแห่งอำนาจเมื่อวันที่ 9 กันยายน ปี 1879 กองทัพรัสเซียเริ่มโจมตีเมืองกอกเทเพเมืองที่ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงดินหนา 18 ฟุต สูง 10 ฟุต ซึ่งเป็นที่หลบภัยของชาวเติร์กเมน 40,000 คน แม้จะมีอาวุธที่เหนือกว่าแต่ด้วยจำนวนทหารที่จำกัดและเสบียงที่ไม่เพียงพอทำให้รัสเซียต้องถอยกลับไปยังฐานทัพที่ทะเลแคสเปียนซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบ 164 ปีของจักรวรรดิรัสเซียแต่ว่า 2 ปีต่อมารัสเซียกลับมาพร้อมกับแผนการใหม่พวกเขาระเบิดอุโมงค์ใต้กำแพงสร้างช่องโหว่กว้าง140 ฟุตก่อนจะบุกเข้าสังหารประชาชนอย่างโหดเหี้ยมเหตุการณ์นี้นำไปสู่การล่มสลายของการต่อต้านในเอเชียกลางทั้งหมดภายใต้การปกครองของรัสเซียดินแดนที่เต็มไปด้วยทะเลทรายถึง 90% แห่งนี้แทบไม่ได้รับการพัฒนาจนกระทั่งการปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อสหภาพโซเวียตเข้ามามีอำนาจพวกเขาบังคับให้ชนเผ่าเร่ร่อนตั้งถิ่นฐานจัดตั้งระบบการศึกษาและเปลี่ยนเติร์กเมนิสถานให้กลายเป็นสาธารณรัฐโดดเดี่ยวและถูกลืมจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในทศวรรษที่ 1960 เมื่อมีการค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดมหึมาทำให้เติร์กเมนิสถานกลายเป็นประเทศที่มีแหล่งก๊าซธรรมชาติใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกและมากเป็นอันดับ 2 เมื่อคิดต่อหัวประชากรด้วยปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรองประมาณ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าภายใต้นโยบายของโซเวียตก๊าซทั้งหมดนั้นถูกส่งไปรัสเซียผ่านท่อส่งเพียงเส้นเดียวโดยได้รับค่าตอบแทนเพียง 6 โคเปกต่อก๊าซ 1,000 ลูกบาศก์เมตรซึ่งต่ำกว่าราคาตลาดโลกถึง 300 เท่าส่งผลให้เมื่อถึงปลายยุคโซเวียตรายได้ต่อหัวของชาวเติร์กเมนอยู่ที่เพียง 70% ของค่าเฉลี่ยสหภาพโซเวียตและประชากรส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 เติร์กเมนิสถานจำต้องประกาศเอกราชแต่ว่าพวกเขายังคงต้องพึ่งพาการขายก๊าซผ่านท่อส่งก๊าซไปยังรัสเซียจนกระทั่งในปี 2009 เมื่อจีนสร้างท่อส่งก๊าซใหม่ผ่านอุซเบกิสถานและคาซัคสถานเข้ามาในเติร์กเมนิสถานทำให้เติร์กเมนิสถานสามารถหลุดพ้นจากการผูกขาดของรัสเซียและหันไปพึ่งพาจีนแทนโดยในปี 2015 จีนซื้อก๊าซจากเติร์กเมนิสถานถึง 95% ของการส่งออกทั้งหมดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นำมาซึ่งรายได้มหาศาลแต่กลับไม่ได้ทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นเพราะเงินเหล่านั้นถูกผู้นำไปใช้สร้างความฝันอันแสนประหลาด
2. ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่และพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ซาปรามูรัต นิยาซอฟผู้ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกของเติร์กเมนิสถานเขาเกิดในปี 1940 ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับเมืองอัสกาบัดเขากำพร้าพ่อจากสงครามโลกครั้งที่ 2และสูญเสียแม่กับพี่น้องอีก2คนจากแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงเขาถูกเลี้ยงดูโดยญาติห่างๆก่อนจะไต่เต้าในพรรคคอมมิวนิสต์จนได้เป็นผู้นำประเทศในวันที่เติร์กเมนิสถานประกาศเอกราชนิยาซอฟชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียง 98.3%โดยที่เขาเป็นผู้ลงสมัครเพียงคนเดียวไม่นานก็ตั้งฉายาให้ตัวเองว่าเติร์กเมนบาชิซึ่งแปลว่าผู้นำยิ่งใหญ่แห่งเติร์กเมนแต่สิ่งที่สะท้อนความคลั่งไคล้ในตัวเองของนิยาซอฟได้ชัดเจนที่สุดก็คือรูนามาหนังสือหนา 400 หน้าที่เขาเขียนขึ้นในปี 2001 นำเสนอตัวเองในฐานะผู้นำที่ถูกลิขิตจากสวรรค์ให้มาช่วยชาติให้พ้นจากจักรวรรดินิยมโซเวียตรูนามาถูกยกให้มีความสำคัญเทียบเท่ากับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ต้องวางคู่กับคัมภีร์อัลกุรอานและไบเบิลในมัสยิดและในโบสถ์นักโทษต้องสาบานด้วยรูนามาเพื่อขอปล่อยตัวหมอต้องสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อหนังสือนี้คนขับรถครูและข้าราชการทุกคนต้องสอบผ่านเนื้อหาในหนังสือใครที่วิจารณ์หนังสือแม้แต่จะวิจารณ์ในที่ลับก็อาจจะถูกจำคุกถึง5 ปีนิยาซอฟถึงกับประกาศว่าการอ่านรูนามาถึง3 ครั้งจะรับประกันการขึ้นสวรรค์และเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของหนังสือเขาถึงกับส่งรูนามาขึ้นไปโคจรในอวกาศโดยอ้างว่าเพื่อพิชิตห้วงอวกาศรูนามากลายเป็นหัวใจของระบบล้างสมองที่สมบูรณ์แบบวิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ถูกใช้สรรเสริญเติร์กเมนบาชิครอบครัวของเขาและความสำเร็จต่างๆที่เขาอ้างว่าเป็นของเขาสื่อต่างๆทุกรายการต้องเริ่มต้นด้วยคำสาปแช่งว่าขอให้ลิ้นของผู้ประกาศเหี่ยวแห้งหากกล่าวร้ายประเทศธงหรือประธานาธิบดีลัทธิบูชาบุคคลของนิยาซอฟพัฒนาถึงขั้นที่ชื่อของวันเดือนและแม้แต่ขนมปังถูกเปลี่ยนเป็นชื่อที่เกี่ยวข้องกับเขาแม่ของเขาและสัญลักษณ์ของชาตินิยมเติร์กเมนรูปของเขาปรากฏทั่วทุกที่ทั้งในภาพวาดขนาดใหญ่รูปปั้นธนบัตรเหรียญกระสาบสแตมป์และแม้แต่ในห้องโดยสารเครื่องบินและรถไฟเพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนจะต้องเห็นใบหน้าของเขาตลอดเวลา 3. โลกแห่งความประหลาดหลังจากการผ่าตัดหัวใจนิยาซอฟออกคำสั่งห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะและสร้างสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางแห่งสุขภาพระยะทาง 37 กิโลเมตรบนเทือกเขาโคเพดดาร์กโดยบังคับให้ข้าราชการและนักการเมืองต้องเดินขึ้นเขาทุกปีในขณะที่เขานั่งเฮลิคอปเตอร์คอยดูอยู่เบื้องบนและมักจะต่อว่าคนที่เดินช้าเมื่อถึงเส้นชัยการเปลี่ยนชื่อสิ่งต่างๆกลายเป็นเรื่องปกติในยุคของนิยาซอฟวันเดือนพันม้าและแม้แต่หลุมบนดวงจันทร์ล้วนถูกเปลี่ยนชื่อตามความพอใจของผู้นำจนถึงขั้นเปลี่ยนชื่อขนมปังให้เป็นชื่อแม่ของตัวเองและในวันหนึ่งเขาแนะนำให้ประชาชนเคี้ยวกระดูกเพื่อสุขภาพฟันที่ดีโดยให้เหตุผลว่าไม่เคยเห็นสุนัขไปหาหมอฟันศิลปะและวัฒนธรรมก็ไม่รอดพ้นจากความประหลาดเขาสั่งห้ามการแสดงบัลเล่ต์โอเปร่าละครสัตว์และการไว้เคราโดยอ้างว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นเติร์กเมนพอนอกจากนี้ยังปิดโรงเรียนที่สอนภาษาต่างประเทศทั้งหมดที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือการที่เขาสั่งให้ข้าราชการทุกคนต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเชื้อสายเติร์กเมนย้อนหลังไป3 ชั่วอายุคนนโยบายนี้ทำให้ชาวรัสเซียที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญจำนวนมากต้องอพยพออกจากประเทศแม้ว่าคำสั่งเหล่านี้จะดูเหมือนเรื่องตลกแต่เบื้องหลังความประหลาดเหล่านี้กลับซ่อนความโหดร้ายไว้ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามอาจถูกจับกุมทรมานหรือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย 4. เมืองในฝันของผู้นำแทนที่จะนำรายได้มหาศาลจากก๊าซธรรมชาติไปพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนนิยาซอฟเลือกที่จะนำเข้าหินอ่อนจากอิตาลีเพื่อสร้างอนุสรณ์สถานมัสยิดขนาดมหึมาอพาร์ตเมนต์หรูและพระราชวังโดมทองคำสำหรับตัวเองเมืองหลวงอัสกาบัดถูกเนรมิตให้กลายเป็นมหานครแห่งหินอ่อนมีการสร้างน้ำพุมากที่สุดในโลกทั้งที่เป็นประเทศที่ขาดแคลนน้ำสร้างสวนสัตว์ที่เลี้ยงสัตว์จากทั่วโลกและที่น่าทึ่งที่สุดก็คือการสร้างซุ้มประตูสูง250 ฟุตที่มีรูปปั้นทองคำของตัวเองอยู่บนยอดและรูปปั้นนี้หมุนอัตโนมัติตามดวงอาทิตย์บนถนนสายหลักของเมืองเต็มไปด้วยโรงแรม5 ดาวถึง22 แห่งทั้งที่ประเทศนี้แทบไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศมีการสร้างสนามบินรูปนกเหยี่ยวมูลค่า 2,300 ล้านดอลลาร์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสาร14 ล้านคนต่อปี
ทั้งที่เติร์กเมนิสถานอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศเพียงปีละ 10,000 คนเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันและก๊าซเนียซอฟยังทุ่มเงินมหาศาลสร้างทะเลสาบในทะเลทรายที่ระเหยหายไปอย่างรวดเร็วมีการแสดงน้ำพุสุดอลังการและโครงการประหลาดอื่นๆอีกมากมายที่สร้างด้วยหินอ่อนจนทำให้เมืองหลวงแห่งนี้ได้รับการบันทึกในกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดว่าเป็นเมืองที่มีอาคารหินอ่อนมากที่สุดในโลกมีสระว่ายน้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดชิงช้าสวรรค์ในร่มที่ใหญ่ที่สุดและมีสระน้ำพุในที่สาธารณะมากที่สุดเพื่อสร้างความฝันอันหรูหราเหล่านี้ย่านที่อยู่อาศัยทั้งย่านถูกทุบทำลายโดยไม่มีการจ่ายค่าชดเชยหรือจัดหาที่อยู่ใหม่ที่เหมาะสมให้กับผู้ที่ถูกไล่รื้อ 5. เบื้องหลังความงดงามเบื้องหลังอพาร์ตเมนต์หินอ่อนราคาแพงด้านหลังคือสลัมที่เต็มไปด้วยบ้านห้องเดียวไม่มีหน้าต่างบางส่วนนั้นถูกสร้างอย่างหยาบๆจากตู้คอนเทนเนอร์รถไฟเก่าที่กลายเป็นเตาอบในหน้าร้อนผู้อยู่อาศัยจำนวนมากติดฝิ่นซึ่งสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงจากการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจากอัฟกานิสถานที่อยู่ติดพรมแดนในชนบทโดยเฉพาะในไร่ฝ้ายที่นี่ทั้งครูแพทย์พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินข้าราชการและแม้แต่เด็กนักเรียนถูกบังคับให้เก็บฝ้ายโดยไม่ได้รับค่าจ้างภายใต้คำสั่งของประธานาธิบดีโดยหน่วยงานรัฐและบริษัทเอกชนต้องส่งพนักงานครึ่งหนึ่งไปเก็บฝ้ายในวันธรรมดาและต้องส่งทั้งหมดไปในวันหยุดสุดสัปดาห์ภายใต้แดดร้อนที่อุณหภูมิสูงถึง104องศาฟาเรนไฮต์พวกเขาต้องพยายามทำยอดเก็บฝ้ายให้ได้วันละ50 ปอนด์หากทำไม่ได้ก็จะเสี่ยงต่อการถูกประจานในที่สาธารณะและการสูญเสียงานซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวในประเทศที่เคยผ่านช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่มีอัตราการว่างงานสูงถึง 70% รัฐบาลยังใช้วิธีการต่างๆเพื่อรีดไถเงินจากประชาชนในปี 2017 พนักงานในภาคน้ำมันและก๊าซถูกหักเงินเดือน 20% เป็นเวลา 6 เดือนเพื่อนำไปจัดการแข่งขันกีฬาในร่มและในปี 2021 ผู้บริหารโรงเรียนถึงขั้นบังคับให้เด็กกำพร้าต้องนำเงินที่รัฐบาลจัดสรรไว้สำหรับการเลี้ยงดูพวกเขาไปจ่ายค่าซ่อมแซมโรงเรียนแทนโรงพยาบาลโรงเรียนอนุบาลและห้องสมุดนอกเมืองหลวงถูกปิดตัวลงบุคลากรทางการแพทย์หลายพันคนถูกแทนที่ด้วยทหารที่ไม่มีความรู้ด้านการแพทย์จำนวนปีการศึกษาภาคบังคับถูกลดลงและเงินบำนาญของประชาชนหลายแสนคนถูกยกเลิกหรือลดลงในขณะที่ประชาชนจมอยู่กับความยากจนรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่รัฐสะสมเงินในบัญชีต่างประเทศถึง 23,000 ล้านดอลลาร์แต่การต่อต้านจากประชาชนแทบจะไม่มีเพราะนอกจากความกลัวแล้วรัฐบาลยังใช้นโยบายแจกก๊าซไฟฟ้าน้ำฟรีและอุดหนุนราคาอาหารและสินค้าจำเป็นเพื่อกล่อมให้ประชาชนสงบอย่างไรก็ตามต่อมาก็มีการยกเลิกสวัสดิการนี้อยู่วันยังค่ำเมื่อนิยาซอฟเสียชีวิตในปี 2006 โดยไม่ได้ระบุผู้สืบทอดอำนาจสร้างความหวังเล็กๆว่าสถานการณ์อาจจะดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าเบอร์ดี้มูฮัมหมัดดอฟอดีตหมอฟันส่วนตัวของนิยาซอฟที่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นรองประธานคณะรัฐมนตรีได้รับเลือกให้เป็นรักษาการประธานาธิบดีแม้จะมีข่าวลือว่าเบอร์ดี้มูฮัมหมัดดอฟอาจเป็นลูกนอกสมรสของนิยาซอฟแต่ความเป็นไปได้มากกว่าคือเขาถูกเลือกโดยชนชั้นนำเพราะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสามารถรักษาสถานะเดิมและรับประกันการเปลี่ยนผ่านอำนาจได้อย่างราบรื่น 6. ระบบควบคุมและปราบปรามในเช้าวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2002 ขบวนรถของนิยาซอฟถูกลอบโจมตีซึ่งนำไปสู่การปะทะด้วยอาวุธปืนแม้จะล้มเหลวแต่ความพยายามลอบสังหารและรัฐประหารครั้งนี้จุดชนวนการกวาดล้างครั้งใหญ่ทั้งในหมู่ชนชั้นนำทางการเมืองและประชาชนทั่วไปประชาชนหลายร้อยคนพร้อมครอบครัวถูกนำขึ้นศาลในการพิจารณาคดีแบบฉาบฉวยถูกตัดสินจำคุกระยะยาวและหายตัวไปโดยไร้ร่องรอยในบรรยากาศที่เต็มด้วยความหวาดระแวงก็มีการจ้างสายลับให้แอบฟังการสนทนาส่วนตัวใช้ยาจิตเวชในการทรมานผู้ถูกคุมขังและตั้งด่านตรวจทุกๆไม่กี่ไมล์เป็นมาตรการถาวรวิทยุในรถยนต์ถูกสั่งห้ามใช้โดยอ้างว่าเพื่อลดเสียงรบกวนระหว่างการสอดแนมการชุมนุมในที่สาธารณะทุกรูปแบบแม้แต่งานแต่งงานและงานศพต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลมีการจำกัดการเดินทางของประชาชนอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า35 ปีจะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะมีลูกอย่างน้อย2 คนซึ่งถูกอ้างว่าเป็นหน้าที่ในการสืบทอดเผ่าพันธุ์ชาวเติร์กเมนผู้ที่ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นศัตรูของรัฐจะถูกประจานผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ถูกบังคับให้สารภาพและวิงวอนขอความเมตตา
พื่อไม่ให้ครอบครัวต้องพบชะตากรรมเดียวกันหลังจากนั้นพวกเขาก็จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในทุกรูปแบบถือเป็นการกบฏมีโทษจำคุกระยะยาวและถูกส่งตัวไปยังสถานบำบัดทางจิตหรือถูกเนรเทศในปี 2022 อำนาจในเติร์กเมนิสถานถูกส่งผ่านจากประธานาธิบดีเบอร์ดี้มูฮัมเมดอฟไปสู่บุตรชายของเขาเซอร์ดาในการสืบทอดอำนาจแบบพ่อสู่ลูกครั้งแรกในเอเชียกลางนับตั้งแต่ยุคของข่านสิ้นสุดลงความหวังในการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนจะมาลายหายไปอย่างสิ้นเชิงแต่การปกครองของเซอร์ดากลับสั้นกว่าที่คาดการเมื่อความกังวลเกี่ยวกับความสามารถในการบริหารประเทศของเขาเริ่มก่อตัวในหมู่ชนชั้นนำรวมถึงพ่อของเขาเองเพียง 11 เดือนหลังจากลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีเบอร์ดี้มูฮัมเมดอฟในฐานะประธานสภาสูงของรัฐสภาได้รับการยกระดับให้เป็นผู้นำแห่งชาติของประชาชนเติร์กเมนมีอำนาจเหนือบุตรชายของตัวเองจากดินแดนของชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทรายผ่านการถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียและโซเวียตมาจนถึงยุคที่ผู้นำเผด็จการมีอิสระในการสร้างความฝันอันประหลาดด้วยหินอ่อนและทองคำเติร์กเมนิสถานดำเนินมาบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยการถูกครอบงำจากภายนอกและการกดขี่จากภายในตราบใดที่โลกยังต้องการก๊าซธรรมชาติมหาศาลของประเทศและรัฐบาลยังคงผูกขาดการผลิตอย่างเบ็ดเสร็จโอกาสที่ชีวิตของประชาชนจะดีขึ้นก็ดูริบหรี่และการควบคุมอุตสาหกรรมนี้ก็ทำให้รัฐบาลสามารถรักษาระบบการปกครองที่เอื้อประโยชน์ต่อตนเองใช้รายได้เพื่อสนับสนุนระบบความมั่นคงและการโฆษณาชวนเชื่อที่ปราบปรามการต่อต้านได้อย่างมีประสิทธิภาพการขาดแรงกดดันไม่ว่าจากภายในรัฐบาลจากประชาชนหรือจากประชาคมระหว่างประเทศบ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่จำเป็นต่อการพัฒนาชีวิตของประชาชนคงไม่สามารถเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ดังนั้นเติร์กเมนิสถานจึงมีแนวโน้มที่จะยังคงเป็นหนึ่งในระบอบเผด็จการสุดท้ายของโลกและอาจจะเป็นระบอบเผด็จการที่ประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา